แล้วนี่ก็เป็นแบตเตอรี่สำหรับเปลี่ยนกับ UPS นะครับจะเห็นว่าเราเลือกใช้แบตเตอรี่ที่มีมาตรฐานอุตสาหกรรมนะครับหรือว่ามอปอเนี่ยส่วนตัวนี้เป็นแบตเตอรี่เดิมนะครับจากโรงงานของ EPC นะครับซึ่งราคาก็ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวครับเดี๋ยววันนี้เราอ่าเอามาเปลี่ยนเป็นแบบมาประกอบชุดสายขั้วต่อนะครับแล้วก็สายประกอบเข้าไปครับในส่วนตัวที่เป็นของตัวเครื่องเขาครับนี่แล้วก็ทำการเป็นลูกใส่ลงไปตัวขึ้นมาด้วยนะครับแล้วก็ต่อขั้วเข้าไปเหมือนเดิมนะครับแล้วชิดโอเคครับผมก็เรียบร้อยนะครับอันนี้เป็นการเปลี่ยนแบตเตอรี่ของเดิมครับที่เป็น APC ใช้แบตเตอรี่ที่เป็นมาตรฐานอุตสาหกรรมเข้าไปให้สำหรับข้อจำกัดฝาผ้าปิดลึก